สวัสดีครับใครๆก็เข้าครัวนะครับกับผมเชฟก๊อตอีกแล้วนะครับผมทีนี้ผมนะฮะมีเมนูที่เป็นที่ชื่นชอบนะครับของทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่มาฝากนั่นคือเมนูหมูคลุกเกล็ดขนมปังทอดนะครับแต่วันนี้ผมจะเสิร์ฟคู่กับพาสต้าซอสคาโบนาร่านะครับคุณผู้ชมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูส่วนผสมพร้อมๆกันเลยครับสำหรับเมนูหมูคลุกเกล็ดขนมปังกับพาสต้าคาโบนาร่าก็มีส่วนผสมดังนี้นะครับอย่างแรกนะครับเป็นเส้นพาสต้านะครับที่ลวกสุกแล้วประมาณ120 กรัมนะครับตรงนี้สามารถเปลี่ยนรูปแบบของพาสต้าได้ตามใจชอบเลยนะครับต่อมานะครับเป็นครีมคาโบนาร่านะครับตัวนี้จะมีส่วนผสมของครีมนะครับไข่แดงชีสพาร์เมซานขูดนะครับใบพาสลีย์สับแล้วก็เกลือครับผสมในถ้วยเดียวกันให้เรียบร้อยนะครับต่อมาเป็นใบพาสลีย์ครับผมต่อมาเป็นส่วนของหมูทอดนะครับผมก็จะมีสันนอกครับผมเป็นสันนอกหมูที่ผมผ่าครึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นผมก็ใช้ค้อนทุบนะครับทั้ง2ด้านนะฮะต่อมาเป็นไข่ไก่ครับเกล็ดขนมปังครับผมต่อมานะครับเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ครับผมและสุดท้ายนะครับเป็นเกลือแล้วก็พริกไทยสำหรับปรุงรสครับตอนนี้ส่วนผสมเราก็ครบเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมๆกันเลยครับครับสำหรับหมูคลุกเกล็ดขนมปังทอดนะครับขั้นตอนแรกเราก็จะเริ่มปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยนะครับปรุงทั้ง2ด้านนะครับหมูที่ผมใช้เป็นหมูสันนอกนะครับแล้วก็นำมาผ่าครึ่งนะครับเพื่อให้เขามีความบางที่บางลงนะครับจากนั้นใช้ค้อนทุบนะครับทั้ง2ด้านเพื่อให้เกิดรอยแยกของเนื้อนะครับมันจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยถูกทำลายก็จะมีความนุ่มขึ้นนะครับเมื่อปรุงรสดีแล้วนะครับผมก็จะนำหมูนะฮะลงไปคลุกนะครับกับแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับการคลุกแป้งเนี่ยนะฮะแป้งจะเข้าไปดูดซึมแล้วก็ดูดซับนะฮะในส่วนของตัวความชื้นหรือว่าน้ำในหมูนะครับทำให้เวลาทอดปุ๊บเนี่ยก็จะได้เนื้อหมูที่แห้งที่ดีนะครับก็คลุกให้ทั่วเลยแล้วเดี๋ยวผมก็จะนำหมูที่ได้นะครับไปคลุกไข่แล้วก็เกล็ดขนมปังก่อนที่จะทอดนะครับครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับผมก็จะนำหมูนะครับที่เราคลุกแป้งเรียบร้อยนะครับลงชุบในไข่ไก่นะครับที่เราตีเอาไว้จากนั้นนะครับก็จะนำลงไปคลุกกับเกล็ดขนมปังนะครับก็จะคลุกให้ดีนะครับก่อนที่จะนำไปทอดนะครับครับตอนนี้เกล็ดขนมปังก็เกาะกับหมูของผมดีแล้วนะครับผมก็จะนำลงไปทอดเลยนะครับสังเกตดูนะฮะว่าเกล็ดขนมปังเนี่ยจะเกาะแน่นนะครับทั้ง2ด้านนะครับผมก็จะทอดนะครับหมูนะครับให้ได้สีเหลืองทองทั้ง2ด้านนะครับโดยใช้เวลาทอดประมาณสัก 4-5 นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูพร้อมๆกันครับครับตอนนี้สีด้านหนึ่งก็เริ่มได้นะครับผมก็จะกลับด้านนะครับให้ได้สีเหลืองทองเสมอกันทั้ง2ฝั่งนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยครับผมเมื่อสักครู่เราก็เสร็จจากการทำหมูคลุกเกล็ดขนมปังทอดแล้วนะครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็จะมาทำในส่วนของพาสต้ากันนะครับผมก็มีส่วนผสมที่เป็นซอสครีมคาโบนาร่าเรียบร้อยแล้วนะครับเราใช้ไฟอ่อนนะครับเพราะว่าในครีมนี้มีส่วนผสมของไข่แดงถ้าไฟแรงเกินไปไข่แดงจะสุกเป็นริมๆซึ่งไม่ควรนะครับผมก็จะใส่ซอสลงไปเลยแล้วก็รีบผัดนะครับไม่ควรปล่อยเขาทิ้งไว้เฉยๆเป็นเวลานานนะครับควรต้องคนเรื่อยๆเพราะว่าไม่ต้องการให้ไข่แดงเป็นริ่มนะครับจากนั้นผมจะใส่เส้นพาสต้าลงไปนะครับเราจะเห็นว่าพอโดนความร้อนนิดหน่อยนะครับซอสจะเริ่มข้นนะครับเพราะว่าไข่แดงเขาทำให้ซอสเนี่ยติดกันนะครับ
จากนั้นนะครับใส่เกลือพริกไทยนะครับแล้วผมก็จะเริ่มเร่งไฟนะครับให้เขาสุกนะครับด้วยความไวตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าด้านข้างนะครับของกระทะเนี่ยจะมีเป็นบับเบิลขึ้นมานะครับนั่นหมายความว่าซอสร้อนได้ที่แล้วเราจะไม่ให้ร้อนมากกว่านี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะนำพาสต้าไปแต่งจานพร้อมกับหมูคลุกแป้งทอดกันครับครับตอนนี้เราก็นำทั้งพาสต้าแล้วก็หมูที่เราทอดแล้วเนี่ยมาจัดจานนะครับผมจะทำการจัดจานขั้นตอนสุดท้ายนะฮะด้วยการแต่งด้วยใบพาสลีย์นิดหน่อยนะครับให้มีสีเขียวสดๆกับชีสพาร์เมซานนะครับจากนั้นนะครับก็เป็นยอดพาสลีย์นะครับไว้ด้านบนคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวนะครับว่าการที่เรานำพาสต้าที่เป็นครีมซอสมาวางบนหมูแล้วมันจะเกิดปัญหานู่นนี่นั่นนะครับซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับการเราเทซอสนะฮะซอสครีมหรือว่าซอสเห็ดต่างๆลงไปบนหมูทอดนั่นเองเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนจากแป้งประเภทอื่นมาเป็นเส้นพาสต้านะครับก็สามารถที่จะอร่อยได้ง่ายๆที่บ้านนะครับคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถติดตามได้ที่ foodtravel.tv สำหรับวันนี้สวัสดีครับ